ก่อนนอนคืนนี้ขอเล่าอะไรให้ฟังหน่อยได้ไหมรู้ไหมคนที่นอนไม่หลับส่วนใหญ่ไม่ใช่เพราะเขาไม่ง่วงนะแต่เพราะสมองเขายังไม่ยอมพักต่างหากเวลาที่เราบอกตัวเองว่าต้องหลับให้ได้สมองมันจะเข้าใจว่านี่คือภารกิจและพอเป็นภารกิจมันก็ยิ่งตื่นตัวมากขึ้นโดยไม่รู้ตัวบางทีเรายิ่งพยายามมันก็ยิ่งไม่ยอมหลับคืนนี้ไม่ต้องพยายามหลับก็ได้นะแค่ลองปล่อยให้ร่างกายพักก่อนไม่ต้องบังคับบางทีการเลิกพยายามมันทำให้เราหลับง่ายขึ้นก็ได้